สวัสดีค่ะทุกคนเรวี่นะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาโชว์โปรเซสการวาดรูปบนสมุดสเก็ตของเราให้ทุกคนดูกันนะจ๊ะเมื่อคลิปที่แล้วมั้งเราพูดไปว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้วาดรูปบนสมุดอะไรอย่างนี้ก็สืบเนื่องมาจากตรงนั้นวันนี้ก็เลยมาวาดรูปบนสมุดสเก็ตนะคะซึ่งเราก็มีไอเดียอยู่แล้วแหละว่าเราจะวาดsomething ที่เกี่ยวกับดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้อยากจะวาดแค่ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมเราก็เลยจะต้องไปหาไอเดียเพิ่มซึ่งก็มีการแบบว่าเลื่อนฟีดใน Pinterest นิดนึงนะคะสำหรับการหาไอเดียเราก็มีความไปสปาร์กบางอย่างกับภาพนี้นะเป็นภาพผู้หญิงผมสั้นแล้วเขาก็มีแบบว่าฟิลเตอร์ดอกไม้เล็กๆกระปุกกระปิกน่ารักอะไรอย่างเงี้ยประดับผมใช่ไหมก็มีความสปาร์กกับรูปนี้อ่ะแล้วก็เหมือนได้ไอเดียอะไรบางอย่างก็เลยเริ่มวาดรูปเลยนะคะแล้วก็เริ่มวาดรูปที่ดอกไม้ก่อนดอกที่เราจะวาดซึ่งเป็นดอกไฮเดรนเยียนะเริ่มร่างด้วยดินสอสีชมพูซึ่งมองไม่เห็นเลยนะคะจากฟุตเทจ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผ่านขั้นตอนนี้ไปเราก็จะมาร่างอีกทีหนึ่งให้แบบว่าสเก็ตมันมีความดีเทลมากขึ้นนะด้วยสีไม้นะคือปกติอะเราจะใช้เป็นพวกแบบว่าปากกาแดงปากกาดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปเราวาดรูปในสเก็ตบุ๊กของเราเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเราจะใช้ปากกาแดงปากกาดำแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็นสีไม้ดูบ้างเพราะว่าเราเพิ่งซื้อสีไม้มานะก็เลยเปลี่ยนมาลองใช้คู่กับสีไม้ดูบ้างนะคะเราก็ใช้เป็นสีเขียวอ่อนไปทางเหลืองเนี่ยในการร่างตรงแบบว่าบุเคของดอกไม้เขาเรียกว่าบุเคหรือเปล่าหรือเขาเรียกว่าเป็นช่อมันเป็นก้อนของดอกไม้อะนั่นแหละแล้วเราก็ใช้เป็นสีเขียวเข้มนะในการร่างใบนะคะใบเลี้ยงแบบว่าไม่ใช่ใบเลี้ยงใบของดอกไม้นั่นแหละสำหรับตรงที่เราคิดว่ามันจะเป็นเงาของดอกไม้อะไรอย่างงี้นะเราก็ใช้สีเขียวเข้มนะคะในการตัดเส้นส่วนนั้นไปด้วยเลยซึ่งมันก็แบบทำให้ภาพของเราดูแบบมีมิติมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะดูแบบว่าพุ่มดอกไม้มันดูเป็นพุ่มดอกไม้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ทีนี้ระหว่างที่ตัดเส้นดอกไฮเดรนเยียไปกินป๊อปคอร์นไปเนี่ยนะฉันก็แบบคิดนั่นคิดนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วที่บอกว่าได้ไอเดียอะไรบางอย่างจากรูปที่เจอใน Pinterest อะก็คือเราอยากจะวาดเป็นผู้หญิงนะคะทรงผมเดียวกับในรูปไปแหละแล้วก็แบบมีมัดผมเป็นบันสองข้างอะไรอย่างเงี้ยข้างบนซึ่งบันทั้งสองข้างมันก็จะเป็นพุ่มดอกไฮเดรนเยียอะไรอย่างงี้เก๋ๆวะแบบมีความแบบทุ่ดอกไม้ดอกไฮเดรนเยียอะไรอย่างงี้ซึ่งตอนวาดเนี่ยเราก็อยากจะลองวาดทั้งแบบบันทั้งเป็นสองข้างอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นบันอันเดียวดูบ้างนะก็เลยร่างอีกหัวขึ้นมาด้วยคร่าวๆนะคะก็หลังจากตัดเส้นด้วยสีไม้เสร็จนะคะเราก็จะมาลงสีน้ำกันละซึ่งผู้กันที่เราใช้กับสีน้ำเนี่ยมีคนถามมาประมาณนึงอยู่สำหรับผู้กันที่เราใช้นะคะที่เห็นเป็นด้ามใสๆนี่เป็นของเซไกหมดเลยนะคะนี่ก็ลงเป็นวอชสีน้ำบางๆนะคะเป็นสีเหลืองๆเขียวๆอะไรแบบนี้นะคือดอกไฮเดรนเยียที่เป็นดอกต้นแบบที่เรามีอ่ะมันจะเป็นสีแบบขาวแต่ว่าจะเป็นขาวโทนเหลืองเขียวมั้งคือไม่รู้จะผสมสียังไงเหมือนกันให้มันตรงกับภาพที่เราเห็นนะแต่ย้อนกลับมาดูในฟุตเทจเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราน่าจะผสมสีม่วงหรืออะไรอย่างนี้หน่อยไหมเพื่อตัดความเขียวของมันแล้วรู้สึกว่าจริงๆที่เราระบายอาจจะแบบมีความเขียวไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถือว่าค่อยๆเรียนรู้ไปอะไรอย่างนี้เอาแล้วกันเนาะอันนี้เราอาจจะแบบระบายสลับไปสลับมาเนี่ยนะคือแบบไม่ได้ระบายสีทีเดียวทีละภาพให้เสร็จอะไรแบบนี้เพราะว่าเราขี้เกียจผสมสีใหม่นะคะ ก็เลยระบายมันไปพร้อมกันทั้งหมดเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ระหว่างที่เราระบายสีอะจริงๆมันมีความทำให้นึกถึงรูปที่เคยวาดไว้ที่มันเป็นน้องดอกทิวลิปอะมีใครจำได้ไหมน่าจะวาดช่วงต้นปีมั้งเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะเอาเป็นว่าด้วยความที่นึกถึงน้องดอกทิวลิปอะมันก็เลยทำให้อยากให้เราพัฒนาไอ้ทรงผมอันเนี้ยการมาเป็นทูตดอกไฮเดรนเยียอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวหลังจากที่ระบายสีน้ำเสร็จลายเสร็จนะคะแล้วก็จะไปดีไซน์ชุดนะให้กับคุณน้องดอกไฮเดรนเยียกันนะคะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวก็จะทิ้งให้ทุกคนอยู่กับ time lapse ของการลงสีน้ำไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนที่จะไปดีไซน์ชุดให้น้องกันนะจ๊ะ
ระหว่างที่รอสีน้ำแห้งนะคะเราก็มาดีไซน์ชุดให้กับน้องทูตนะซึ่งอย่างที่เห็นว่าเราร่างชุดแรกไปแล้วนะแล้วตอนนี้กำลังร่างชุดที่2ใช่ไหมซึ่งจริงๆคือไม่มีชุดไหนถูกใจคุณแม่เลยอ่ะก็แบบรู้สึกเฉยๆกับทั้ง2ชุดนะคะเหมือนพอน้องมีทรงผมที่ค่อนข้างที่จะแบบเป็นเอกลักษณ์แล้วก็อลังการแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะให้ชุดมันอลังการเกินทรงผมแต่ในขณะเดียวกันก็อยากจะให้ชุดมันอลังการเหมือนกันเพราะว่าน้องเป็นทูตไงเก็ตไหมเลยเหมือนแบบว่าเราหาจุดกึ่งกลางไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่สเก็ตสำหรับตอนดีไซน์ชุดเนี่ยเราจะชอบวาดให้ตัวมันเป็นแบบ GB SD form อะไรอย่างงี้นะเพราะว่ามันวาดเร็วดีนะคะถ้าเกิดว่าวาดตัวเต็มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่ามัวแต่เขาเรียกอะไรเดียกังวลเกี่ยวกับเรื่องแบบสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยมากเกินไปเลยจะชอบวาดเป็น SD มากกว่านะคะตอนดีไซน์ชุดอะไรอย่างงี้เพื่อที่จะได้โฟกัสกับการดีไซน์ชุดมากกว่านั่นเองนะคะเนื่องจากดีไซน์ชุดต่อไม่ออกแล้วก็ไหนๆสีน้ำมันก็แห้งแล้วเนี่ยก็เลยกลับมาฟินิชรูปวาดที่วาดไว้ตอนแรกให้เสร็จนะคะก็คราวนี้เนี่ยมันจะเป็นการแบบว่าเก็บรายละเอียดด้วยสีไม้นี่แหละเหมือนเดิมนะซึ่งเราก็ใช้สีไม้สีเขียวเข้มนะคะเหลาปลายให้แหลมเพื่อที่จะเอามาตัดเส้นแล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะคือสับสนกันไหมอ่ะคือเราก่อนหน้านี้ก็พูดว่าตัดเส้นแล้วพอตอนนี้ก็คือเป็นตัดเส้นอีกแต่มันเป็นตัดเส้นที่เป็นการตัดเส้นจริงๆอะงงไหมอะ หวังว่าจะไม่งงกันนะคือวิอยากจะเป็นคนที่ใช้ภาษางงๆหน่อยนะทุกคนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะแต่ว่าหวังว่าในวิดีโอมันก็เซลล์เอ็กซ์เพลนมากพออยู่แล้วนะก็เลยหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะคะในสิ่งที่เราสื่อหรือว่าถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์บอกไปที่ใต้ล่างคลิปได้นะคะถ้าเกิดว่ามีคนทักเข้ามาเยอะก็เดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงให้นะจ๊ะเฮ้ยแต่เรามั่นใจอยู่แล้วทุกคนเข้าใจคือไม่ได้มั่นใจที่การสื่อสารของตัวเองนะแต่เรามั่นใจว่าทุกคนฉลาดพอที่จะสามารถเข้าใจเราได้ไงเข้าถึงเราได้โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องพูดรู้เรื่องมาก อะไรอย่างนี้หรือเปล่าโอ๊ยแบบฉันพูดนอกเรื่องมากเลยอะแต่เอาเป็นว่าตรงนี้ฉันก็ต้องพูดยื้อไงเพราะว่ามันไม่เลยจะพูดแล้วนะคะอย่างที่บอกว่ามันก็เซลล์เอ็กซ์เพลนนะในวิดีโอเราก็จะ ทิ้งให้ทุกคนอยู่กับไทม์สับไปสักพักนึงแล้วกันเนาะไหนๆก็ไม่มีเรื่องจะพูดแล้วนี่ก็มีมาตัดเส้นนะคะแล้วก็ลงสีชุดที่ดีไซน์เอาไว้นะด้วยสีไม้นะคะก็ใช้สีเหมือนเดิมเลยสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มนะพยายามแบบว่าคุมโทนอะไรแบบนี้นะก็อย่างที่เห็นว่าดีไซน์ชุดแรกเนี่ยมันเราพยายามจะแบบให้มันกระโปรงมันเป็นดอกไฮเดรนเยียอะไรแบบนี้แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่นะยิ่งแบบชุดที่2นี่ ยิ่งหนักเลยนะคือกระโปรงมันออกมาเหมือนบรอกโคลี่มากเลยอะก็ไม่ถูกใจทั้ง2ชุดนะคะแต่ก็ถือว่ามันเป็นไอเดียที่เราคิดขึ้นมาได้เนาะสำหรับชุดของน้องไฮเดรนเยียแต่ว่ามันก็ไม่ถูกใจเราอยู่ดีจริงๆนี่ก็เลยแบบนั่งคิดไปเรื่อยๆก่อนนะว่าแบบสุดท้ายจะยังไงดีว่าชุดโอเคนี่ก็คือตัดมาอีกทีตอนที่เราคิดดีไซน์ชุดออกแล้วก็ร่างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคือในเวลาจริงอะตอนที่แบบหายไปคิดดีไซน์ชุดก็คือไม่ได้แบบลองพยายามสเก็ตอะไรต่อนะเพราะว่าตั้นจริงๆนะคะคิดอะไรไม่ออกเลยก็เลยไปพักเบรกอะไรอย่างนี้กินน้ำกินขนมก่อนที่จะกลับมานั่งวาดรูปต่อจนสเก็ตออกมาได้เป็นอันนี้แหละซึ่ง process การวาดต่อจากนี้ก็คือมันก็จะเหมือนกับตอนที่เราวาดไอ้หน้าด้านซ้ายเลยนะใช้สีไม้คู่กับสีน้ำนะแล้วก็พยายามคุมโทนสีให้มันเข้ากันนะคะมันก็แค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นเลยคิดว่ามาพูดถึงเรื่องอื่นดีกว่าที่เกี่ยวกับรูปนี้นะก็จะพูดถึงท่าโพสของน้องละกันเนื่องด้วยอันทรงผมของน้องเนี่ยที่มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบน้องเขาน่าจะมีคาแรคเตอร์ที่สดใสอะไรแบบเนี้ยแบบทรงผมแล้วก็ความดอกไม้ต่างๆมันดูสดชื่นดูสดใสอะไรอย่างนี้นะก็เลยอยากให้ท่าโพสของน้องดูเป็นคนที่แบบ confident แล้วก็เป็นคนมีความมั่นใจอะไรอย่างนี้กล้าแสดงออกนะคะก็เลยให้น้องเขาแบบเท้าสเอลอะไรอย่างงี้มันเรียกว่าเท้าสเอลป่ะหรือว่าเท้าเอลนั่นแหละสำหรับคาถาของน้องเนี่ย
ก็พยายามจะแบบถอดดีไซน์มาจากดอกไฮเดรนเยียซึ่งจริงๆวิมีความรู้สึกว่าดีไซน์อาจจะออกมาธรรมดาไปหน่อยแบบทั้งชุดแล้วก็คาถานะก็คิดว่าจริงๆถ้าเกิดใช้เวลา spend time กับรูปเนี้ยมากกว่านี้มันอาจจะออกมาดีกว่านี้นะคะแต่ก็เท่านี้ก็คือโอเคแหละพอใจนะโดยส่วนตัวก็คือชอบทรงผมของน้องสุดเลยนะยังไงใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพนี้ยังไงนะคะมีไอเดียเพิ่มเติมอะไรก็เมนต์มาบอกกันไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะจะติจะชมอะไรก็เราอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้แบบที่เรามาเล่าให้ฟังถึงโปรเซสการเขียนรูปวาดของเรานะก็กดไลค์กันเยอะๆนะเราจะได้รู้นะว่าอ๋อพวกเธอชอบคอนเทนต์แบบนี้อะไรเงี้ยหรือถ้ามีคอนเทนต์แบบไหนที่สนใจอยากดูก็บอกกันได้นะจ๊ะเอาเป็นว่าสรุปอยากจะบอกกับฉันอะไรก็เมนมาใต้คลิปนี้แหละนะเพราะว่าฉันอ่านทุกเมนนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตอบทุกเมนก็ตามนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะขอทิ้งทุกคนให้อยู่กับท่ามสลับของภาพนี้กันไปก่อนละกันนะแล้วเดี๋ยวฉันจะไปรอพวกเธอท้ายๆคลิปนะจ๊ะโอเคและภาพนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนกับทูตน้องไฮเดนเยียจริงๆสีปากน้องมีความขัดใจเราเล็กน้อยนะแต่ว่าก็พลาดลงสีส้มไปแล้วนะก็ต้องอยู่กับจุดผิดพลาดนี้ต่อไปนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะที่ดูคลิปนี้โดยเฉพาะคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ thank you so much ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว
Love you and bye bye เจอกันจ้า